สวัสดีค่ะพ่อแบมทัวร์กินเที่ยววันนี้พากินพาทำแกงเผ็ดหมูป่านะคะแกงเผ็ดหมูป่าแถมฟักทองไปด้วยนะคะอร่อยอร่อยนะคะฟักทองมันมันนะคะลูกเล็กนิดเดียวนะคะ15 บาทแต่ใส่หมูป่าเป็นกิโลนะคะ อร่อยอร่อยนะคะสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะคะทำง่ายง่ายเมนูอาหารนะคะเมนูอาหารทำง่ายง่ายนะคะสูตรเด็ดป้าแบมเองนะคะมารับชมกันได้เลยนะคะก็หั่นฟักทองนะคะหั่นฟักทองปอกเปลือกออกนะคะลูกเล็กนิดเดียวนะคะอร่อยมากเลยนะคะพันนี้อยากได้ก็ปลูกนะคะหมูป่าก็แช่ฟิตไว้นะคะก็มาแช่น้ำหั่นหั่นหั่นซอยๆบางๆนะคะต้มให้สุกนะคะต้มหมูป่าให้สุกไม่เหนียวนะคะอร่อยมากเลยค่ะใครสนใจก็ติดต่อร้านธีรพัฒน์แดกได้นะคะร้านธีรพัฒน์ร้านธีรพัฒน์มีขายของฝากนะคะติดต่อให้เขาส่งหมูป่าได้นะคะร้านธีรพัฒน์ร้านน้องสาวพ่อแบมเองนะร้านน้องไผ่นะคะร้านน้องไผ่อร่อยอร่อยค่ะหมูป่าถูกกว่าหมูบ้านอีกนะคะหมูป่ากิโลเพียงแค่150 บาทเองนะคะอร่อยมากเลยค่ะก็ตอนนี้ก็ขั้นตอนการเตรียมไม่มีอะไรมากนะคะวัตถุดิบนะคะฟักทองกะทิน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะหมูป่านะคะเครื่องปรุงรสก็ตามชอบน้ำปลาน้ำตาลผงนัวรสดีใส่เข้าไปนะคะตามชอบนะคะก็หมูป่าแช่น้ำแข็งไว้ก็นานเหมือนกันนะคะก็อร่อยนะคะอร่อยมากๆนะคะหั่นๆซอยๆเป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะคะทานง่ายไม่เหนียวนะคะหมูป่าหมูป่าแต่เขาเลี้ยงนะคะอยู่ที่ลำปางนะคะทุ่งเกวียนนะคะตลาดนัดทุ่งเกวียนนะคะอร่อยอร่อยนะคะใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะสั่งซื้อได้นะคะมีร้านเยอะแยะนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นร้านขายของป่านะคะตลาดทุ่งเกวียนนะคะมีหมูป่านะคะเนื้อสวยสวยนะคะเนื้อแน่นหนังบางบางของร้านนี้ขายอร่อยนะคะของดีราคาถูกเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากนะคะแล้วก็ฟักทองหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะหมูป่าหั่นแล้วฟักทองหั่นแล้วนะคะหั่นเรียบร้อยรอขึ้นโต๊ะนะคะรอลงหม้อแกงนะกะทินะคะน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะเตรียมพร้อมลงหม้อแกงได้เลยตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะผัดพริกแกงให้หอมๆนะคะใส่กะทิลงไปนิดนึงนะคะผัดผัดผัดคนคนคนให้เข้ากันทำง่ายนะคะมาดูสูตรป้าแบมไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะง่ายง่ายใครก็ทำได้เด็กๆดูก็ทำได้ลูกๆหลานๆดูป้าแบมทำก็ทำได้นะคะเอาไปทำกันนะคะหมูป่าที่หั่นหั่นซอยไว้ก็ผัดพริกแกงนะคะผัดให้หอมนะคะผัดหอมๆนะคะผัดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะต้มจนสุกนะคะต้มหมูให้สุกนะคะต้มหมูให้สุกก่อนนะคะเพราะว่าฟักทองก็ใส่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกแล้วนะคะอร่อยอร่อยนะคะอร่อยน่าทานหอมหอมนะคะสูตรนี้ลองทำทานกันนะคะก็ผัดนะคะผัดให้หอมแล้วนะคะผัดจนหมูสุกนะคะจะให้เปื่อยก็เพิ่มน้ำเข้าไปนะคะใส่น้ำเปล่าลงไปต้มต้มต้มนะคะแกงเผ็ดอร่อยอร่อยนะคะตั้งน้ำหม้อไว้อยู่นะคะลืมนะคะลืมเก็บใบโหระพานะคะตั้งหม้อไว้เลยนะคะ
น้ำจนเดือดปุ๊ดนะคะไปเก็บโหระพาที่สวนนะคะสวนหลังบ้านนะคะสวนหลังบ้านนะคะสวนลุงใหญ่พิจิตรนะคะแล้วจะเก็บใบโหระพามานะคะตั้งไว้ก่อนนะคะตั้งไว้แล้วแป๊บเดียวนะคะเดือดเลยนะคะปุดนะคะเดือดแล้วก็ใส่นะคะใส่ฟักทองลงไปต้มเลยจ้าใส่ฟักทองลงไปต้มเลยนะคะเอาไปแกงให้สุกเลยนะคะใส่ฟักทองแกงเลยจ้าแกงนะคะแกงนะคะแกงเผ็ดหมูป่านะคะแกงเผ็ดหมูป่าแกงเผ็ดหมูป่าใส่ฟักทองจ้าอร่อยนะคะต้มเข้าไปเลยนะคะพอเราได้ที่แล้วนะคะฟักทองสุกแล้วฟักทองสุกเราก็จะปรุงรสตามชอบใส่น้ำปลารสดีน้ำตาลผงนัวนะคะแล้วแต่ชอบนะคะปรุงรสตามชอบปิดไฟก็ใส่โหระพานะคะขอประทานอภัยนะคะเลี้ยงไก่ไว้หน้าบ้านติดกับห้องทำงานนะคะไก่ขันช่วงนี้ลงคลิปจะได้ยินเสียงไก่นะคะมีไก่ก็ลดนะคะรับชมรับฟังรับชมการทำแกงเผ็ดหมูป่านะคะแต่เสียงไก่ขันนะคะต้องขออภัยนะคะตัดก็ไม่ได้นะคะทำต่อเลยนะคะปรุงรสตามชอบนะคะปรุงรสตามชอบอร่อยนะคะเอฟซีนะคะขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะคะพี่น้องทุกบ้านนะคะชมคลิปจนจบนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะทานข้าวด้วยกันนะคะเยาะน้ำปลาปรุงรสแล้วปรุงรสแล้วใส่น้ำปลานิดนึงกลมกล่อมนะคะบ้านนี้ชอบกินเค็มก็ตัดเค็มนิดนึงนะคะตัดเค็มตัดหวานเผ็ดนิดนึงนะคะ3รสนะคะเผ็ดเค็มหวานอร่อยนะคะมาทานด้วยกันนะคะ FC ทั่วโลกนะคะมาทานข้าวกับป้าเบิ้มนะคะอร่อยนะคะเดี๋ยวต้องไปจองซื้อฟักทองอีกรอบนะคะมากๆเลยค่ะมาผัดใส่ไข่แล้วก็มาบวชนะคะบวชฟักทองของโปรดเลยจ้ามาทานด้วยกันอีกรอบนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะของอร่อยต้องทานบ่อยๆนะคะทานดีมีประโยชน์นะคะฟักทองนะคะผิวสวยนะคะอร่อยนะคะฝากดูคลิปจบกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้พ่อแบมทุกวันนะคะลงคลิปใหม่ทุกวันเวลา 15:00 น.และ 21:00 น.นะคะขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกนะคะขอให้ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะสู้ๆนะคะขอให้รวยๆปังๆคลิปปังๆนะคะทำกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะคะใส่กะทิแล้วนะคะปิดท้ายนะคะต้มจนสุกแล้วก็ใส่กะทินะคะไม่ให้แตกมันนะคะต้มแป๊บเดียวก็โหระพาลงเลยนะคะคุณแม่จะไม่ทำให้มันแตกมันนะคะแค่ให้น้ำนวลนัวนะคะต้องต้มนานนะคะให้มันสีสันสวยงามอร่อยไปซื้อไม่ได้หาปลูกเพลงนะคะเผ็ดเค็มปลูกเพลงจ้าปลูกเพลงก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะเพราะบ้านนี้เขาไม่กินหวานกันนะคะตัดนิดเดียวนะคะน้ำตาลประมาณ2ช้อนชานะคะนอกนั้นก็เป็นความหวานของฟักทองต้มนะคะหมูต้มนะคะอร่อยนะคะรับประทานด้วยกันนะคะ Thank you for watching and support my channel ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องทุกบ้านทุกคนทั่วโลกเลยนะคะไปช้าหน่อยแต่ไปนานๆไปชัวร์นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ับชมได้เลยนะคะขอบคุณค่ะThank you.